ตัวใหญ่มากโอ้จอถ่ายรูปแรกเลยโอ้ตัวใหญ่มากเทลูกตัวอะไรลูกตัวใหญ่มากใช่ไหมโอ้ยแล้วทำไมเล่นอยู่กับกวางได้อะฮัลโหลโอ้ตัวใหญ่มากพี่วามาดูนี่พี่วาพี่วามาดูตรงนี้โอ้ตัวใหญ่มากอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอันนั้นแหละตอนนี้กวางโอ้นั่นตัวใหญ่จังตัวใหญ่มากเป็นตัวใหญ่แซ่บเว้ยแต่ละเงี้ยเนาะ